ป้าง อากงปัง นี่ เอ้ยโอเคแจ็คคิวโลน่ากลัวจริงเลยเด็กคนเนี้ย Tiny channel. Hi guys, it's me Tim. We're going to the secret camp. First, we need to buy candy. You have to spoker, loudly. Hi guys, it's me Tim. Now we're going to the first. We need candy to share all the friends at secret camp. Girls and boys, and the festival Halloween is at secret camp. Right Okay. now, Oh, we're that's going, and Daddy's driving the truck. So, tell me about your costume today. It's a vampire. A vampire. They love sucking blood. Okay. So you want the blood and you want to give candy for the others. So Yes. yeah. Okay. So the That first sounds a lot of fun. That Okay. sounds a lot of fun. okay, we have to buy. I'm gonna actually pour candy into this bucket. yes Everyone's gonna like it อ่าฮะ and bring it home. โอเค And now I'm gonna pour it out. 1, 2, 3. 1, 2, 3. One, go. Go. โอเค โอเค ไหนขอดูอ่ะนี่ นี่ข้างในนะคะจะเป็นลูกอมนะคะรสต่างๆ เดี๋ยวพี่ตินจะเอาไปแจกใช่ไหมแจกใครดี Everybody. yes นี่นะคะจะเป็นคอสตูมนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนั้นนะ สวัสดีครับ พบกับกิมปริชุนเร็วนะคะวันนี้ก็จะอยู่ที่งานผีปาร์ตี้ผีปิดไซเลน ปาร์ตี้ผีติดไซเรนที่ ที่โดนบางแก้ เดี๋ยวข้างในมีอะไรนะ เดี๋ยวแม่พาไปดูนะคะ ผีด้านน่ะ มีบ้านผีด้วยเหรอ แต่ยังไม่ได้เข้าไปบ้านนั้นเลยนะ โอเคตินอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือ KTX 101 นะคะ บ้านผีพี่ตินพร้อมไหมพร้อมเปล่าพร้อมแล้วมา เข้ามา เรียกไม่พอนะเรียกไม่พอนะ ไปสิพร้อมยังขึ้นไป อันนี้นะคะข้างในขึ้นไปเลยติงขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปสิ ของปลอม นี่ไงมันเป็นหุ่นน่ะ นี่ไงเป็นหุ่นเนี่ยนี่เห็นไหมโอ้มันเป็นหุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ เด็กๆ เป็นบ้านผีนะคะ แล้วก็มีใยเป็นใยแมลงมุมด้วยนะคะ เดี๋ยวพึ่งดูตินพี่เขาเพ้นท์อ่ะลองไปดูตัวนี้ตัวอะไรนะลูก มีวาย BY เขาคือใครอ่ะ ตัวนี้เขาคือใครนะ มีวาย เหรอ แสดงเรื่องอะไรอ่ะ เขาจะทำพวกเราลอย จริงเหรอ ถ้าตัวจริงอ่ะหน้าตา ข้างในจะเป็นบ้านส่องผีนะคะเด็กๆเนี่ยข้างในไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตินไปดูนะคะ ใครถึงเรียกดูดิ มันมีอะไร มีอะไรลูก ข้างในมันเป็นอะไร จริงเหรอ มันมีอะไรบ้างอ่ะ ก็จะดูสิ เป็นของปลอม จะดูสิ ไหนอันนี้นะคะป้ากับพี่ตินก็ยังส่องกันอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย มีเปล่า มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า มีแต่เสียงผี ไม่กล้าดูบอกมีแต่เสียง มีแต่เสียงเลยเหรอ ใช่ มันไม่มีใครอยู่ ไม่กล้าดูบอกมีแต่เสียง เสียงผีอย่างเดียว อ๋อเหรอ โอเคอันนี้คือจะเป็นผีพระนะคะ ผีพระนะคะ ก็น่ากลัวมากเลยค่ะพี่ตินผีอะไรอ่ะเขาคือผีอะไรอ่ะตินผีอะไรอ่ะตินรู้จักเปล่า ถามป้าดิว่าผีอะไร ถ้าไม่รู้อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นผีนางรำนะคะเด็กๆอัน
นี้นะคะก็คือจะเป็นร้านเพลนะคะ โดยมีค่าบริการนะคะ เริ่มต้นที่ 60 บาทตามแบบนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมจากเด็กๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่งแล้วเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบที่พี่ตินเลือกนะคะ ก็คือจะเป็นแนวดาคูล่านะคะ เราเลือกตรงฝั่งด้วยนะคะ เออ เอาเที่ยวยาวไหม เอาเขี้ยวยาวไหมลูก เอาไหมยาวๆเลยนะ อันนี้คือ before นะคะ before นะคะ เดี๋ยวเราดู after นะคะ โค้งมาก ได้ค่ะแค่นี้ก็ได้ โอเคนะ โอเคนะคะเสร็จแล้วเลย เย้ คิวถัดไปจ้า เนี่ย เท่าไหร่คะอย่างนี้นะคะน้องคนไหนคะ150 ไปเราจะไปแจกแคนดี้กัน อันนี้นะคะพี่ตินก็มาแจกลูกอมนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวที่3,000 แจกมีแคนดี้ฝากบอกเพื่อนโอเค ให้ลุงด้วยให้ลุงด้วยให้น้องไหมให้ลูกอมน้องไหม นานมาแล้ว อ่า มาถ่ายรูป จะลงมาให้ของคำเร็ว กลัวน้องกลัวมาเร็วมาน้องกลัวพี่ลูกอมมาบอกเพื่อนก่อนทิกเอาทีครับ ชื่อจริงของมันนะชื่อว่า ทำไมอ่ะเรากลัวไม่ได้เราเป็นเดคูล่านะ ตอนนี้เราคือเดคูล่าตินจะกลัวผีตัวอื่นไม่ได้ติน เรียกว่าผีไม่ได้ เป็นเด็กๆอยู่ พี่ตินไม่เป็นเด็กๆหรอกไปเราไปต่อสิอันนี้จะเป็นผีติดไซเรนนะคะ Everybody hope you have a great candy day Yes Candy Day วันนี้สนุกมากไหมครับ สนุกนะคะชวนเพื่อนๆมาเที่ยวหน่อยเร็วอ่ะ เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวครับถ้าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับมาที่ซิลมาแกเลยนะคะ มาที่ซิคอนบางแคนะคะ มีเทศกาลงานผีนะคะ ไม่ติดเหมือนเด็กกีฬาไหม เหมือนไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเหมือนให้กด กดไหน ไลค์ กดไลค์ กดไลค์ให้ครบ1,115 โอเค พี่ตินฝากช่องหน่อยค่ะเพื่อนๆ กดติดตามด้วย ติดปริชแนลนะครับถ้าใครยังไม่กดก็กดเลยนะคะ โอเคฝากด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันผีๆกันอีกงานหน้า โอเค บ๊ายบาย see you bye guys